รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยคุณผู้ชมคะผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์สะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของสัตว์ป่าเช่นกันจุดหมายปลายทางของสายป่านในวันนี้จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าป่ามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาพระแถวที่นี่ถูกสร้างขึ้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ภายใต้แนวคิดที่ต้องการช่วยเหลือช้างที่มีอาการเจ็บป่วยพิการเหนื่อยล้าจากการทำงานมาเป็นเวลานานให้พวกเขาได้พักและกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งเรียกได้ว่าที่นี่เป็นเขตรักษาพันธุ์ช้างแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตสวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สายป่านพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางในวันนี้แล้วค่ะที่นี่คือภูเก็ต Elephant Sanctuary นะคะคุณผู้ชมคะถ้าเราพูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เดินทางมาจากป่าใหญ่แล้วก็มีบทบาทในการช่วยเหลือประเทศชาติให้กลายเป็นประเทศที่มีความปึกแผ่นจนถึงทุกวันนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยที่จะนึกถึงสัตว์ชนิดนี้นั่นก็คือช้างไทยค่ะถือเป็นสัญลักษณ์ความเป็นไทยที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไทยออกมาได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ชัดเจนที่สุดค่ะสำหรับที่นี่ภูเก็ต Elephant Sanctuary นะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของช้างไทยสร้างที่นี่เป็นเขตรักษาพันธุ์ช้างซึ่งเป็นที่แรกในจังหวัดภูเก็ตจะมีการช่วยเหลือช้างที่มีอาการบาดเจ็บนะคะให้กลับมาสู่วงจรของธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงเปิดสร้างที่นี่นะคะให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะโดยเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของช้างแบบธรรมชาติค่ะซึ่งอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะกำลังมีกิจกรรมนะคะให้อาหารช้างกันแบบใกล้ชิดค่ะรวมไปถึงหัวเรือใหญ่ของที่นี่นะคะเขาก็มีแนวคิดสำคัญค่ะที่จะขับเคลื่อนให้ภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้กลายเป็นบ้านหลังสุดท้ายของช้างแนวคิดที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงรูปแบบของบ้านหลังสุดท้ายจะออกมาในรูปแบบไหนติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการค่ะบนเนื้อที่กว่า 70 ไร่ล้อมรอบไปด้วยสวนผลไม้และสวนยางพาราถูกสร้างขึ้นเป็นภูเก็ต Elephant Sanctuary เขตรักษาพันธุ์ช้างที่ให้ความสำคัญกับช้างที่มีอาการบาดเจ็บถูกทำร้ายหรือถูกนำไปใช้งานเป็นเวลานานให้ได้รับอิสรภาพอีกครั้งโดยช้างทุกเชือกที่อยู่ในภูเก็ต Elephant Sanctuary สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเดินเล่นกินหญ้าและว่ายน้ำในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติที่นี่ถือเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ของการได้มาสัมผัสช้างเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นักท่องเที่ยวจะได้ศึกษาเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตของช้างโดยจะไม่มีการล่ามโซ่ตรวนหรือบังคับขู่เข็นให้ช้างทำกิจกรรมเพื่อสร้างความบันเทิงใดๆเป็นการสัมผัสช้างในมิติใหม่ที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติของช้างอย่างแท้จริงค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ได้เวลาที่สายป่านจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมความสวยงามและก็ธรรมชาติภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้รวมไปถึงวิธีการใช้ชีวิตของช้างที่นี่กันแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในบริเวณด้านหน้าของที่นี่เขามีจุดสำหรับการเปลี่ยนรองเท้าเพื่อให้เหมาะสมสำหรับการเดินแบบลุยๆกันซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริการจุดแรกสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่กันก็จะสามารถฝากสัมภาระแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าที่นี่กันได้ค่ะบรรยากาศภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวสปันจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะซึ่งท่านก็เป็นหัวเรือใหญ่ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาที่ไปจุดกำเนิดเริ่มต้นของภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะสปันอยู่กับพี่หนุ่มหัวเรือหลักของภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันค่ะว่าที่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไรกับพี่หนุ่มค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม สวัสดีครับค่ะอันดับแรกเลยต้องถามพี่หนุ่มก่อนเลยค่ะว่าที่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไรคะก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเกิดขึ้นจากการที่ผมทำทัวร์ช้างนะครับทัวร์ช้างขี่มา10 กว่าปี แล้วก็มีปัญหาเรื่องช้างมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือขาเจ็บไม่สามารถทำงานได้ก็เลยเริ่มคิดว่าเราจะมาเข้าไว้ที่ไหนในเมื่อเขาทำงานไม่ได้นะครับก็เลยมองหาสถานที่ที่สามารถเอาเขาไปพักได้ก็เลยทำให้รู้จักกับโครงการหนึ่งโครงการในจังหวัดเชียงใหม่ชื่อ Elephant Nature Park โดยคุณเล็กนะครับแสงเดือนชัยเลิศเป็นผู้ก่อตั้งนะครับก็ได้เอาช้างเชือกนี้ไปไว้ที่เชียงใหม่แล้วผมมีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมเขาหลังนั้นใน6 เดือนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับจากการที่เขาไปอยู่ที่นู่นในพื้นที่ที่กว้างขวางมีเพื่อนนะครับไม่ได้บังคับไปทำงานหรือไม่ได้ล่ามโซ่อะไรแล้วเขาดีขึ้นแล้วก็คุณแสงเดือนก็ให้มุมมองในการทำธุรกิจท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับว่าลองดูไหมคุณหนุ่มลองดูไหมที่ภูเก็ตเป็นไม่ได้นะที่เราจะเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวจากที่ท่องเที่ยวในเรื่องของการดูช้างโชว์หรือขี่ช้างเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเลยเกิดโครงการภูเก็ต Elephant Sanctuary ตัวนี้ขึ้นครับที่เริ่มต้นครั้งแรกก็ใช้ประมาณ40 ไร่แต่จริงพื้นที่มี70 ไร่นะครับ70 ไร่ตอนนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ40นะครับก็เริ่มต้นจากช้าง2 เชือกของผมที่ผมหยุดทำทัวร์ขี่ก็เคลื่อนย้ายเข้ามาที่นี่เลยก็คือกันนิกากับมาดีนะครับเป็นช้างเชือกแรกก็เป็นความเปลี่ยนแปลงเนาะจากที่ตื่นเช้ามาเขาก็ต้องไปขี่ตอนเย็นก็เอามาเข้ามาล่ามไว้แต่ที่นี่เข้ามาเขามีอิสระในการที่อยู่อยากจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะครับก็ดูเขาสดชื่นขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นที่สำคัญที่สุดคือดูเขามีคือเหมือนกับว่าช้างไม่ได้ถูกการบังคับเขาก็ไม่มีความก้าวร้าวอะไรต่างๆนะครับเหมือนที่แห่งนี้เป็นเสมือนบ้านที่จะทำให้ช้างที่มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าช้างที่เคยทำงานหนักมาก่อนกลับเข้าสู่โหมดของธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งครับจริงๆผมเลือกอย่างถ้าช่วยเนี่ยผมก็เลือกช้างที่ป่วยแล้วก็แย่จริงๆอันดับแรกนะครับไม่ได้เลือกที่อายุนะครับไม่ได้มองว่าต้องดูช้างที่เป็นช้างเล็กเพิ่มดูแล้วเขาอีก 30-40 ปีไม่ใช่เรามองเชือกที่สมควรจะหยุดทำงานจริงๆนะครับซึ่งบางเชือกทำงานมาทั้งชีวิตนะครับอย่างน้อยที่สุดบั้นปลายชีวิตของเขาก็อยู่อย่างมีความสุขอันนี้คือเป้าหมายสิ่งที่อยากจะทำเริ่มต้นที่มาจากช้างของตัวพี่หนุ่มเองขยายจนทุกวันนี้มีช้างทั้งหมดจริงๆมันมี12 เชือกแต่มี3 เชือกที่เขาล้มไปแล้วเขาเสียไปแล้วนะครับทั้งหมดก็ช่วยเหลือมาจากบางช้างขี่บ้างจากที่เขาลากไม้ตามชายแดนบ้างครับซึ่งการดูแลของที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับพี่แยกตามสุขภาพของแต่ละเชือกเลยนะบางเชือกก็ตาบอดบางเชือกขาพิการเพราะงั้นการดูแลจะต้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆเรามีสัตวแพทย์หรือสัตวบาลเนี่ยคอยดูแลมีโปรแกรมตรวจเช็คเลือดทุก6 เดือนค่าพยาธิตรวจค่าตับค่าไตหรือว่าโปรแกรมดูรายอาทิตย์รายเดือนอย่างเช่นดูว่าดูมูลนี้ก็ถ่ายออกมาว่าผิดปกติหรือเปล่าดูว่าเขากินอาหารปกติหรือเปล่านะครับซึ่งการดูแลตรงนี้ค่ะก็จะมีสัตวบาลประจำของที่นี่เลยในการดูแลแต่ละเชือกไปจริงๆมีควานช้าง1 เชือกจะมีควานช้าง1 คนดูแลอยู่แล้วแต่สัตวบาลเรามีท่านเดียวที่ดูแลทั้งหมด
ในเข้าเชือกที่ ก็จะดูแลอาการความเจ็บป ใช่ วดของแต่ละเชือก เบื้องต้น ไป ก่อนครับเบื้องต้นถ้าเกิดว่ามีอาการหนักมากกว่านี้ เราก็ติดต่อทางสัตวแพทย์ประจำอำเภอซึ่งเขาเข้ามาดูแลเราทุกเดือนอยู่แล้วตรงนั้นครับ ทราบมาว่าที่นี่มีการบำบัดอาการเจ็บป่วยให้กับช้างแต่ละเชือกด้วย อันนี้มียังไงบ้างคะ อย่างเช่นมาดีเนี่ยเป็นช้างที่ประมาณ70 ปีละ ค่ะ แล้วขาเขาก็คือเหมือนขาเขาพลิกหลังด้านซ้ายก็พิการมาตั้งแต่ตอนลากไม้ ค่ะ นะครับแล้วก็อาการก็ไม่ดีขึ้นตอนหลังผมก็เลยลองใช้วิธีการบำบัดโดยใช้น้ำนะครับก็คือขุดสระน้ำขึ้นมาแล้วเขามาแช่น้ำเพื่อให้เขาได้ผ่อนน้ำหนักจากน้ำหนักตัวเองจากขาให้เขาได้พักขาวันหนึงประมาณ2-3 ชั่วโมง ซึ่งเขาดีขึ้นตอนนี้เขาก็ต้องลงทุกวันนะครับวันละ2 ครั้งอย่างน้อยก็3-4 ชั่วโมง พูดถึงการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะการที่ช้างแต่ละเชือกได้เข้ามาอยู่ที่ภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงอยู่ไปในแง่ไหนบ้างคะ ผมว่าความเครียดนะ ค่ะ เขาเครียดน้อยลงผมมองเขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าได้กลับมาเป็นช้างจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะเขารู้สึกผมว่าคือธรรมชาติของช้างจริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นครอบครัวคืออยู่เป็นกลุ่มนะครับเขามีปฏิสัมพันธ์กันในฝูงมีการดูแลซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าเวลาเราไปทำทัวร์หรือการต่างๆเราต้องแยกเขานะครับไม่ต้องกันไม่ให้เขาติดกัน แต่มาที่นี่เขาก็ได้เจอเพื่อนใหม่หลายๆเชือกที่แบบมีการที่ป่วยมาก็ดีขึ้นผมมองก็เหมือนคนนะครับบางทีสุขภาพจิตผมมองเป็นสิ่งสำคัญ ค่ะซึ่งที่นี่ก็จะไม่มีการเขาเรียกว่าบังคับหรือว่ากักขังหรือว่าล่ามโซ่คือปล่อยให้ช้างแต่ละเชือกอยู่ตามธรรมชาติ คือโปรแกรมจริงๆเราจะมีเชลเตอร์อย่างเงี้ยนะฮะก็คือกลางคืนเราจะเข้าเก็บเชลเตอร์หมด ค่ะ ส่วนกลางวันเราก็จะปล่อยเขาข้างนอก แต่ยังเราจะมีการฝึกอยู่บ้างนะครับเพราะบางเชือกเราต้องเป็นเชือกอย่างเช่น ต้องการดูแลพิเศษเราต้องสามารถที่จะคอนโทรลเขาเพื่อลงสระให้ได้ยังต้องมีการเทรนตรงนี้ อย่างเช่นบางเชือกมีแผลที่เท้าเราก็ต้องคอนโทรลให้เขายกขึ้นมาเพื่อเราทำความสะอาดแผลได้ อันนี้คือสิ่งที่เรามองเรื่องการดูแลในการบำบัดเป็นหลักนะครับส่วนอย่างอื่นก็คือถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพปกติเราก็จะปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติมาละ อย่างตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ แคทริยา แคทเธอรียานะคะตัวนี้อายุเท่าไหร่คะ เชือกนี้ก็40ประมาณ40 กว่าครับ40 กว่า ตัวนี้อาการเขาเรียกว่าตอนที่พี่หนุ่มรับมาตัวนี้เขามีอาการบาดเจ็บในเรื่องของอะไร คือตัวนี้ลากไม้มาตลอด อ๋อ แล้วก็ผมมองว่าบางทีด้วยอายุที่มากขึ้น ค่ะ การทำงานลากไม้ทำให้ทำงานได้ช้าลง ค่ะ ทางเจ้าของเขาเลยอยากจะเปลี่ยนช้าง ผมก็เลยอยากให้เขาพักมาทำ ถามในแง่ของนักท่องเที่ยวบ้างดีกว่าค่ะว่าที่นี่เขาจะมีโปรแกรมอย่างไรบ้างแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาจะได้อะไรกับที่ภูเก็ต Elephant Sanctuary บ้างคะ ครับโปรแกรมหลักๆ ก็จะมีเป็น half day tour ก็มี morning tour กับ afternoon tour นะครับแล้วก็one day tour โปรแกรมนะครับกิจกรรมหลักๆก็คือผมถึงบอกมันเป็นท่องเที่ยวแนวใหม่นะครับเชิงอนุรักษ์ความหมายคือเป็นท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนด้วย แล้วก็เพื่อตอบรับของกระแสที่มันเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของสัตว์นะครับนักท่องเที่ยวที่มาส่วนใหญ่ก็จะมาดูวิถีชีวิตของช้างนะครับเราก็นำเสนอเรื่องความเป็นช้างไทยความแตกต่าง ระหว่างช้างไทยกับช้างแอฟริกันหรือว่าวิถีชีวิตที่เป็นช้างจริงๆ ไม่ใช่เป็นช้างโชว์เลยต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของนักท่องเที่ยวนอกจากการที่ได้เห็นวิถีชีวิตของช้างแล้วเขายังได้อะไรกลับไปที่มันเป็นแบบความประทับใจจากที่นี่บ้างคะ จริงๆผมว่าธรรมชาติของนักท่องเที่ยวที่มานะครับก็ต้องการเห็นช้างที่เป็นช้างจริงๆนะอันดับหนึ่งนะครับได้เห็นช้างเล่นโคลนช้างอยู่ด้วยกันมีการสื่อสารกันซึ่งกันและกันนะครับเป็นภาพตรงนี้ต่างหากที่เราสร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยวนะครับและส่วนนี้ก็คือเรามีความรู้ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับว่าช้างลักษณะของช้างเป็นยังไงหรือว่าวัตถุประสงค์ที่เราช่วยตรงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรนะตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวได้เกิดมุมมองอีกด้านหนึ่งของช้างไทยนอกเหนือจากการแค่มาเรียนรู้การขี่หรือมาดูแค่การโชว์ครับ ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะทั้งหมดนี้ที่พี่หนุ่มทำเกิดขึ้นจากใจรักในสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว วันนี้เราต้องการที่จะขับเคลื่อนที่นี่ให้เป็นในรูปแบบไหนคะ
พื้นที่มันจริงๆพื้นที่มันก็เหมาะสมกับสร้างมัน 25-30 เชือกเป้าหมายคืออันดับแรกคือโฟกัสที่ 30 เชือกก่อนเท่าที่เราสามารถรับได้ในเวลานี้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะว่าเรื่องพื้นที่อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่เพียงพอก็ต้องขยายนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงก่อนที่จะช่วยมาเราก็ต้องมีการสร้างเชลเตอร์ที่พักก่อนอันดับแรกนะครับต้องเพราะเราช่วยเข้ามาแล้วตรงนี้ก็คือเราจะปล่อยแล้วเราจะไม่ล่ามเขาอีกแล้วนะครับภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้มีช้างด้วยกันทั้งหมด 9 เชือกค่ะแต่ละเชือกก็จะมีอาการบาดเจ็บที่แตกต่างกันไปบ้างก็พิการสายตาบ้างก็บาดเจ็บบริเวณขาและเพื่อให้ช้างทุกเชือกที่อยู่ภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่นี่จึงได้มีการจัดตั้งทีมสัตวแพทย์คอยประจำการดูแลอาการเบื้องต้นของช้างทุกเชือกค่ะสำหรับช้างเชือกไหนที่มีอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บบริเวณขาสาเหตุมาจากการทำงานหนักการลากท่อนสูงมาเป็นเวลานานซึ่งนอกจากจะอยู่ในความดูแลของทีมสัตวบาลแล้วที่นี่ยังได้มีการขุดสระน้ำเพื่อให้ช้างที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณขาได้ลงไปแช่ตัวซึ่งวิธีการดังกล่าวเป็นการช่วยบำบัดอาการบาดเจ็บของช้างได้เนื่องจากการให้ช้างแช่ตัวอยู่ในน้ำเป็นเวลานานนั้นจะช่วยทำให้ช้างลอยตัวขึ้นอยู่เหนือน้ำสามารถช่วยผ่อนน้ำหนักของช้างลงได้ส่งผลดีต่ออาการบาดเจ็บทำให้อาการบาดเจ็บของช้างบริเวณขาทุเลาลงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะคือสระน้ำที่ใช้ในการบำบัดอาการเจ็บป่วยของช้างที่มีอาการเจ็บป่วยบริเวณขานะคะซึ่งก็จะมีการแช่อยู่ในสระแห่งนี้นั่นเองค่ะซึ่งน้ำที่ได้มาจากสระแห่งนี้ก็จะเป็นน้ำที่ได้มาจากแหล่งน้ำตามธรรมชาตินั่นเองค่ะช้าง2 เชือกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือกันนิกากับมานีซึ่งเป็นช้างพาร์ทเนอร์คู่หูต่างวัยคู่แรกที่พี่หนุ่มได้นำเข้ามาอยู่ภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้โดยความน่ารักของทั้ง2 เชือกจะคอยเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะมาด้วยกันเสมออย่างวันนี้เป็นคิวที่มานีช้างเพศเมียอายุราว70 ปีที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณช่วงต้นขาต้องลงสระบำบัดแห่งนี้เพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บบริเวณขาให้ดีขึ้นกันนิกาก็จะติดสอยห้อยตามมาแช่น้ำอยู่ข้างๆเสมอเป็นภาพความน่ารักของช้างที่มีความรักใคร่กันแม้วัยจะต่างกันก็ตามค่ะถ้าสายป่านจำไม่ผิดรู้สึกว่ากันนิกาน่าจะมีอายุราวๆ17 หรือ 18 ปีนี่เลยค่ะ สำหรับโปรแกรมการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้จะแบ่งออกเป็นด้วยกัน2 ส่วนหลักๆคือ Half Day Trip และ Full Day Trip ซึ่งแน่นอนทั้ง2 โปรแกรมจะได้เจอกับช้างแต่อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเวลาและกิจกรรมซึ่งถ้าหากเป็น Full Day Trip ก็จะได้ใช้เวลาทั้งวันในการทำกิจกรรมตามจุดต่างๆโดยเริ่มต้นจากเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางภูเก็ต Elephant Sanctuary เปิดวิดีโอที่มีเนื้อหาสาระในการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับช้างเพื่อสร้างความเข้าใจทำไมถึงต้องมีการอนุรักษ์ช้างเอาไว้โดยหลังจากการรับชมวิดีโอเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะนำนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นเขาเข้าไปในป่าเพื่อไปดูช้างตามจุดต่างๆโดยจะมีการกำหนดระยะห่างในการเยี่ยมชมเพื่อให้ช้างได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางภูเก็ต Elephant Sanctuary คอยให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับช้างแต่ละเชือกที่อยู่ในจุดต่างๆโดยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่มื้ออาหารกลางวันของช้างค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าที่นี่เขามีกฎระเบียบในการให้อาหารช้างกันซึ่งจะมีการให้อาหารช้างตามเวลาที่กำหนดเพื่อสร้างวินัยและส่งผลดีต่อสุขภาพของช้างซึ่งถ้าปล่อยให้ช้างได้กินอาหารที่เยอะเกินไปไม่ตรงเวลาก็จะส่งผลต่อสุขภาพของช้างโดยเฉพาะช้างที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณขานั่นเองค่ะกิจกรรมตรงนี้นักท่องเที่ยวจะได้ใกล้ชิดกับช้างได้ป้อนอาหารช้าง
แล้วก็เก็บภาพความประทับใจกับช้างภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้ค่ะกิจกรรมที่น่าสนใจของที่นี่นั่นก็คือกิจกรรมจิตอาสาพิทักษ์ช้างหรือ Volunteer Program ซึ่งการเป็นจิตอาสาของที่นี่จะได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตของช้างตั้งแต่การกินการนอนและธรรมชาติในด้านอื่นๆของช้างรวมไปถึงการสื่อสารสร้างความเข้าใจกับช้างภายใต้การดูแลของควานช้างและเจ้าหน้าที่ของภูเก็ต Elephant Sanctuary ค่ะซึ่งเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมก็จะนำไปร่วมบริจาคให้กับโครงการอนุรักษ์ช้างไทยค่ะภายในภูเก็ต Elephant Sanctuary ช้างทุกเชือกที่อยู่ที่นี่จะมีควานช้างดูแล1เชือกต่อควานช้าง1คนทำให้เขาทั้งสองมีความใกล้ชิดและรับรู้ถึงสัมผัสความรู้สึกกันได้เป็นอย่างดีเสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะก็เหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะเราใช้ชีวิตอยู่กับเขาทุกวันนะครับที่นี่เป็นเหมือนกับที่นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของผมเลยครับเพราะเราอาหารเราก็ต้องทำให้กินกับเขากินเราก็ต้องกินความรู้สึกกับสร้อยคว้าก็รักก็ผูกพันเหมือนกับคนอยู่ด้วยกัน2 คนมันก็เหมือนกันเลยครับ2 คนยังแต่เขาพูดไม่ได้อย่างเดียวครับเหมือนกับเป็นป้าอะไรก็ได้นะเพราะเขาอายุเยอะแล้วครับ20 ปีก็ต้องผูกพันนะอันดับหนึ่งคือผูกพันนะครับแล้วก็ตัวนี้คือรู้สึกมีความสุขนะฮะที่ได้โปรเจกต์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับโครงการที่ได้เกิดขึ้นอย่างล่าสุดเราก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะเริ่มต้นในการกลับมาเล็งเห็นเรื่องความสำคัญในเรื่องของสุขภาพของเขาแล้วก็ชีวิตของเขาสำหรับช้างพิการนะครับพิการสายตาพิการขานะครับหรือช้างแก่ที่คนอยู่ทำงานเขาสมควรที่จะได้เวลาพักในบ้านปลายนะครับขนาดคนเรานะฮะยังมีวัยเกษียณนะครับยังมีบ้านพักคนชรายังมีที่พักให้มีความสุขนะครับช้างก็เหมือนคนนะครับช้างฉลาดช้างมีความจดจำที่ดีมีสมองที่ใหญ่นะครับเพราะงั้นอย่างสุดผมต้องการให้บ้านปลายชีวิตของเขาได้อยู่แบบในที่ที่เป็นเขาจริงๆได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆนะครับถึงได้เกิดโครงการตรงนี้ที่จะช่วยเหลือเขาเข้ามาคุณผู้ชมคะการออกมาทำรายการในวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเทปที่สายป่านรู้สึกประทับใจเพราะการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเดินชมความงดงามวิถีชีวิตของช้างที่ปราศจากการบังคับและเห็นเขามีชีวิตอยู่กับธรรมชาติมีวาระสุดท้ายที่เป็นอิสระไม่ต้องทำงานหรืออยู่ภายใต้ความหวาดระแวงใดๆถือเป็นสถานที่พักกายเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่ช้างจะได้ใช้ชีวิตในบ้านปลายได้อย่างมีความสุขจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะการได้มาเยือนที่ภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้นะคะนอกเหนือจะได้เห็นช้างตัวเป็นๆแล้วนะคะก็จะได้เห็นถึงวิธีการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของช้างกันแบบตามธรรมชาตินะคะภายใต้การดูแลของควานช้างบนเนื้อที่กว่า70 ไร่ซึ่งสายป่านบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่า1ซีนที่คุณผู้ชมจะได้แน่ๆจากภูเก็ต Elephant Sanctuary แห่งนี้นั่นก็คือความสุขที่เกิดจากการที่เราได้เห็นช้างใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาตินั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามสายป่านและก็ทีมงานได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สายป่านต้องขอตัวคุณผู้ชมไปกับบรรยากาศฝนปลายๆแบบนี้ก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ